การต่อขนตามีทั้งหมด3ประเภทนะคะ1ก็คือคลาสสิก2คือวอลลุ่ม3คือเมกะวอลลุ่มคลาสสิกคือการต่อขนตาเส้นต่อเส้นนะคะการต่อขนตาเส้นต่อเส้นเนี่ยคือขนตาปลอม1เส้นลงบนขนตาจริง1เส้นซึ่งจะต่อได้แค่ความยาวเท่านั้นเราต้องใช้เทคนิคพิเศษถึงจะเพิ่มวอลลุ่มได้การต่อขนตาแบบวอลลุ่มนะคะเรียกว่าการต่อขนตาแบบจับช่อคือการต่อขนตาแบบขนตาปลอม2เส้นหรือมากกว่า2เส้นลงบนขนตาจริง1เส้นเดี๋ยวนี้จะมี2แบบนะคะคือแฮนด์เมดกับพรีเมดแฮนด์เมดคือการจับช่อด้วยตัวเองพรีเมดคือการที่โรงงานจับช่อมาให้อยู่แล้วทำให้เราทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะประเภทที่3นะคะคือการต่อขนตาแบบเมกะวอลลุ่มนะคะการต่อขนตาแบบเมกะวอลลุ่มคือการต่อขนตาที่ต่อขนตาปลอม10เส้นหรือมากกว่า10เส้นลงบนขนตาจริง1เส้นนะคะซึ่งการต่อขนตาแบบนี้จะได้ความรู้สึกเกินจริงหรือเรียกว่าดรามาติกนะคะต้องใช้ขนตาที่บางเบาและเทคนิคพิเศษเท่านั้นถึงจะต่อได้นะคะการอินฟิลนะคะการอินฟิลคือการเติมขนตาให้ลูกค้าที่มีขนตาปลอมอยู่บนขนตาจริงอยู่แล้วซึ่งมีวิธีทั้งหมด3ขั้นตอนนะคะคือ1คือการคลีนทำความสะอาดขนตาที่ไม่เรียบร้อยออกจากขนตาจริงนะคะ2ก็คือการเติมขนตาให้มีจำนวนเท่ากันรูปแบบที่เหมือนกันนะคะ3ก็คือดำเนินตามขั้นตอนที่ต่อขนตาตามปกติค่ะ